คนวันพฤหัสบดีหยุดดูคลิปนี้พระพิฆเนศมีสารลับเรื่องความสำเร็จครั้งใหญ่มาบอกคุณครับช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยกับนิดนะเพราะแสงแห่งปัญญากำลังจะส่องสว่างให้คุณแล้วจากที่มืดมัวจะพลิกเป็นราบรื่นผู้ใหญ่จะเมตตาหนุนหลังและโอกาสที่คุณรอคอยจะมาถึงในแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยครับถ้าพร้อมน้อมรับปัญญาและชัยชนะนี้พิมพ์เปิดดวงชัยชนะแล้วแชร์ส่งต่อเพื่อเปิดทางสว่างให้ตัวเองวันนี้เลยครับ